สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทำเมนูแซ่บๆกันนะคะนั่นก็คือเมนูตำเกาเหลาทะเลเดือดนั่นเองค่ะเป็นเมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะใส่พริกลงไปเลยนะคะถ้าไม่ใส่เยอะไม่เผ็ดก็ไม่ใช่ทะเลเดือดนะคะใส่ชูรสลงไปค่ะตำเลยค่ะเราก็โขลกพริกละเอียดแล้วนะคะไปดูขั้นตอนในการปรุงรสชาติกันเลยค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะตำให้น้ำตาลปี๊บละลายดีเลยนะคะจะได้ปรุงง่ายๆค่ะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ก็ต้องจัดเมนูแซ่บๆกันเลยค่ะแม่ลุงก็จะไม่ได้กลับบ้านนะคะเพื่อนๆคนไหนกลับบ้านก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะพอเราใส่มะเขือเทศแล้วนะคะก็ตามด้วยมะนาวค่ะมะนาวสดๆเลยนะคะน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะแม่ลุงก็จะหั่นมะนาวลงไปด้วยนะคะพอเราปรุงรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาใส่กุ้งลวกค่ะใส่ลงไปเลยนะคะปลาหมึกลวกค่ะถั่วฝักยาวนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะได้ตำทะเลเดือดเพื่อนๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะที่เป็นของทะเลกุ้งสดกุ้งลวกปลาหมึกปูม้าหมูยอไข่เค็มได้หมดค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะเราก็จะมาตักเสิร์ฟเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็จะโรยหน้าด้วยเม็ดกระถินนะคะใส่ลงไปตามความชอบเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะแค่นี้เราก็จะได้ตำทะเลเดือดแบบแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่ลุงต้องขอลาเพื่อนๆทางบ้านทุกๆคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ